แหล่งอารยธรรมวัฒนธรรมเนนานเนาเพื่อนบ่มีภูเขาสาวบกน้ำเพื่อนมหาสารคามบ้านเนา สุนทรแผ่นดินดีไซน์ที่โจทย์ขานวัฒนธรรมคือมหาสารคามเมืองผู้คนงดงามน้ำใจเอื้อนเมืองตะกาศิลาหรือเรื่องการเสพสายใหญ่สารคามจึงมีความหมายว่าหลากหลายอุดมสมบูรณ์ ก่อนสอนผู้คนหนุ่มสาวเส้นก่อนยาวหาวใส่เสียงพิมพ์ประเพณีบ้านเขาบ่สิ้นเก็บทรัพย์สินและมีแต่เพื่อนปูนเดือนสามย้ำ15 ค่ำชวนคนงามสร้างงามทำบุญนมัสการองค์พระธาตุนาดูขอบคุณแทนคุณทำจนหัวใจ พุทธมณฑลอีสานทินทานอารยธรรมทำให้ลวดลายงามงามยอมกราบก็งามหลากหลายพอละเบิดเจียวมันเจียวเข้ามากันทรักวิชัยเจียวบองของกินถูกใจว่ามีปทุมกลองยาวหมดลายมาเส้นบังไฟกุศลวิสัยน้ำมันกัน โอ้ละคนโอดหามาชนะสารคามบ้านเฮาเชิญผู้เจ้าละมาเที่ยวมายามมาสารคามให้นำใจบ่แลงเป็นละแดงต้มตับคนเข้ามาทั้งผัดทั้งปลาเอาข้าวไว้ตอนเชิญมาก่อนละยอมใส่หมอนลังชมวัฒนธรรมและของดีมีค่านั่งบุญเบิกฟ้าสารคามบ้านเฮา ยังมีอีกหลายความงามที่สารคามนครจำปาสีผ่านกาลมาหลายพันปีก็ยังมีบนครั้งเรื่องราวแวะมาอำเภอแก่ดำมองงามๆเซลฟี่จากกาสะพานไม้งามทอดยาวโอ้น้องก็ได้หมดดาวให้คนอื่นเขามาเที่ยวมายามเมืองสารคามมีแต่แนวหน้าสะออน เมืองสารคามมีแต่แนวหน้าสะออนโอ้ละคนโอดหนามาชนะสารคามบ้านเฮาเชิญผู้เจ้าละมาเที่ยวมายามเมืองสารคามให้นำใจบ่แลงนี่ละแกงต้มลาบคนเข้ามาทั้งผัดทั้งปลาเอาข้าวไว้ก่อนเชิญมาก่อนละยอนใส่หมอลำชมวัฒนธรรมและของดีมีค่านั่งบุญเบิกฟ้าที่สารคามบ้านเฮา ยังมีอีกหลายความงามที่สารคามนครจำปาสีผ่านกาลมาหลายพันปีก็ยังมีบนเรื่องราวแวะมาอำเภอแก่ดำมองงามๆเซลฟี่